เกิดมาตั้งแต่เล็กแค่นั้นพ่อแม่ข้าวปลาอาหารป้อนหาข้าวหาปลามาให้กินของดีๆอะไรที่เป็นซิกเป็นไฟต่อร่างกายมันจะเผ็ดจะร้อนปู่ย่าตายายไม่เคยเอาไปใส่ปากลูกเลยจะไปแต่ปากหลานเลยเอาแต่ของอะไรอร่อยดีๆทั้งนั้นน่ะเป็นสิ่งแรกที่ก็เยอะเออเหล้ายาปลาชิ่งก็ไม่เคยเอาไปยัดใส่ปากลูกปากหลานโตขึ้นมาพอเป็นเด็กสาวเด็กไกลเป็นหนึ่งเป็นแน่งขึ้นมาก็เริ่มกิเลสก็เริ่มพวกปรุงมาเต็มเลยความจริงแหละมันมีอยู่แล้วล่ะพี่ก็ต้องไปหาว่ามันไม่มีอย่างนี้แต่มันยังไม่แสดงอาการเลยพอโตตัวหยุ่มเป็นขาวแสดงอาการเลยเริ่มแล้วทีนี้มันหนักเข้าเอาเหล้ายาแต่ไปยัดปากพ่อแม่ก็มีเอาไปยัดสารเราหรอกเราเอายัดปากเราเองทำเองนะจะหาลูกหาผัวหาเมียหาอะไรเราก็หาเองทั้งนั้นทุกข์เองทั้งนั้นสุขเองทั้งนั้น